ดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องลาบกระต่ายครับปูมันเขามาวันนี้มีเมนูมานำเสนอครับซอยจุครับซอยจุครับซอยจุสดๆเลยครับแสบนั่นนายครับพี่น้องเฮ้เฮ้บอกสอนลุกเจ้าเลือดเข้าไปใส่หัวข้าวต้องเพชรตัวนี้ ซอยจุครับแจ่วเลือดครับสูตรเมืองดำๆครับกาฬสินธุ์ครับนี่ตั้งตรงมาจากกาฬสินธุ์ครับเบิดหูหรอมือนี่แนวแก่ยังน้อยครับเพิ่งเลิกงานมากครับบรรยากาศก็ดีครึมฟ้าครึมฝนครับหัวหางพวกนี้ถุงละ1,200แจวกับเพชรครับพี่น้องแจวเลือดครับแม่ใส่ยุ่งดีขึ้นพี่ตัวสุดยอดเลยครับแจวสูตรกาฬสินธุ์โดนจุครับกินแต่เป็ดหลายครับเหมือนนี้มากินเนื้อมือหั่นครับมือซ้อยแม่ควรกินไม่กินมาอยู่ได้โลนึงครับพี่กินเลยซื้อมาเครื่องโลจะกินด้วยผู้เดียวเลยมดแซ่บคักแซ่บแน่ครับ
ไม่ไหวยังเผ็ด เสียบเสียบอีกเยี่ยตอนนี้ กินแล้วได้ 1 โลไปหมดแล้ว เหลือโลนึงครับเฮ้ยตับกับนี่ครับตับสดๆ